ถ้าใครเพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้ของผมนะครับผมยังมีคลิปสอนวาดรูปหลากหลายเทคนิคนะครับทั้งสีน้ำสีน้ำมันสีอะคริลิกวาดดินสอภาพคนเหมือนนะครับอีกกว่า200คลิปนะครับสามารถเข้าไปดูในส่วนของเพลย์ลิสต์ได้เลยครับ
ครับ